โซเชียลแชร์เตือนให้ผู้ปกครองสังเกตสายตาเด็กเนื่องจากมี 7 ปัญหาโรคตาเด็กที่พบได้บ่อยเช่นท่อน้ำตาอุดตันตั้งแต่กำเนิดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปตรวจสอบกับจักษุแพทย์ครับ7 ปัญหาโรคตาเด็กที่พบบ่อยที่เขาแชร์นี้จริงไหมครับจริงครับเราพบได้ประมาณ 30% ของเด็กแรกเกิดที่บริเวณปากท่อน้ำตาซึ่งมันจะไหลเข้ามาที่จมูกด้านในแต่ว่าอาจจะยังปลายท่อยังไม่เปิดแล้วการรักษาล่ะครับถ้าลูกเราน้ำตาคลอมีขี้ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือ2ข้างบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงอายุประมาณสักใกล้ๆ1 เดือนเป็นต้นไปถ้าลูกมีอาการแบบนี้แนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอตาเพื่อได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเด็กเป็นตาอักเสบการไปนวดอาจจะยิ่งทำให้เกิดการระบมหรืออักเสบมากขึ้นสายตาขี้เกียจเป็นยังไงครับยกตัวอย่างเช่นเด็กคนหนึ่งมีสายตาข้างหนึ่งสั้นสัก1,000ในขณะที่อีกข้างหนึ่งปกติเขาก็จะเลือกใช้แต่ข้างที่ปกติเพราะฉะนั้นข้างที่สั้น1,000ก็จะไม่ได้ถูกใช้เลยตาที่ไม่ได้ถูกใช้หรือไม่ได้รับภาพที่ชัดเลยจะทำให้ประสาทส่วนที่เกี่ยวกับการมองเห็นไม่พัฒนาถ้าไม่ได้รับการรักษาในช่วง 8-10 ขวบเมื่อโตไปเขาก็จะเกิดการพิการอย่างถาวรจะไปใส่แว่นหรือจะไปทำเลสิกแต่การมองเห็นก็จะไม่กลับมาเนื่องจากประสาทตาเสียโอกาสในการพัฒนาในช่วง 8-10 ขวบแรกไปแล้วตาเหล่หรือตาเขพบเยอะไหมครับในเด็กไทยหรือเด็กทั่วโลกประมาณเกือบ 10% อาจจะเป็นตลอดเวลาเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นบางพักบางช่วงเวลาที่เด็กเผลอง่วงนอนหรือไม่สบายคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้โดยการที่เอาไฟฉายส่องบริเวณหว่างคิ้วของเด็กแล้วเราดูเงาไฟฉายตกในตาดำทั้ง2ข้างถ้าเด็กตาไม่เขนเงาไฟฉายต้องตกกลางตาดำทั้ง2ข้างแต่ถ้าเงาไฟฉายตกกลางตาดำข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งตกนอกกลางตาดำแปลว่าเด็กมีภาวะตาเขคงต้องพาไปพบจักษุแพทย์หนังตาตกพบไม่บ่อยนักแต่ว่าก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กอาจจะต้องสูญเสียการมองเห็นจากโรคตาขี้เกียจอย่างถาวรอาจจะเป็นข้างเดียวหรือเป็นทั้ง2ข้างก็ได้มีวิธีสังเกตไหมครับเปลือกตาบนมักจะคุมบริเวณขอบตาดำด้านบนพอดีถ้าตาข้างใดข้างหนึ่งเปลือกตาดำลงมาบังบริเวณลูกตาดำเยอะก็แสดงว่ามีหนังตาตกแต่กำเนิดต้องรีบพาไปพบจักษุแพทย์ต้อกระจกตั้งแต่กำเนิดนี้พบได้บ่อยไหมครับก็พบอยู่ได้บ่อยๆอาจจะเกิดจากความผิดปกติของเลนตาเด็กหรือที่เราพบบ่อยมากๆเลยคือคุณแม่เป็นหัดเยอรมันระหว่างตั้งครรภ์ถ้าสมมติเราสังเกตว่ากลางตาดำของลูกมีลักษณะเป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือ2ข้างหรือลูกไม่มองตามในอายุสัก 2-3 เดือนซึ่งควรจะจ้องหน้าคุณพ่อคุณแม่ได้หรือลูกตามีอาการสั่นและต้อหินตั้งแต่กำเนิดกระจกตาดำมีลักษณะขาวขุ่นหรือเด็กน้ำตาไหลตาแดงอาจจะเป็นอาการบอกว่าเป็นโรคต้อหินแต่กำเนิดโรคต้อหินไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กจะเป็นโรคที่รักษายากมากเพราะว่าขั้วประสาทตาที่โดนความดันในลูกตากดเสียหายไปแล้วเนี่ยเราเอาคืนไม่ได้เราทำได้อย่างเดียวคือพยายามควบคุมไม่ให้ความดันในลูกตาสูงถ้าความดันในลูกตาสูงในเด็กจะควบคุมยากกว่าในผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นโรคต้อหินแต่กำเนิดถือเป็นโรคที่มีความร้ายแรงเด็กมีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญเสียดวงตามะเร็งของจอประสาทตาพบบ่อยไหมครับปีหนึ่งในประเทศไทยเราก็พบอยู่หลายร้อยคนเกิดจากกรรมพันธุ์และก็สามารถเป็นเองในครอบครัวที่ไม่มีประวัติก็ได้วิธีสังเกตถ้าเราเห็นว่าตาข้างใดข้างหนึ่งของเด็กมองไม่เห็นหรือตรงรูม่านตาสีดำมีสีขาวผิดปกติอาจจะตลอดเวลาหรือเป็นบางจังหวะที่เราถ่ายรูปก็ตามหรือเรามีญาติพี่น้องของเด็กๆมีมะเร็งจอประสาทตามาก่อนเราควรจะพาเด็กไปตรวจปัจจุบันเทคโนโลยีการรักษาดีขึ้นมากถ้ารู้แต่เนิ่นๆอาจจะสามารถรักษาชีวิตเด็กได้อาจจะรักษาดวงตาไว้ได้โดยไม่ต้องควักลูกตาออกเหมือนสมัยก่อนแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับจริงครับควรแชร์ต่อแน่นอนว่าการหมั่นสังเกตด้วยความเข้าใจจะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันและแก้ไขโรคภัยได้ทันเวลานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับช่วยชนแชร์ก่อนจะแชร์ต้องดูให้ดีสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์